สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวกับผมเชฟก๊อตนะครับวันนี้มีเมนูสปาเกตตี้ปลากระพงนะครับซอสพริกไทยดำส่วนผสมนะฮะมีไม่กี่อย่างเองนะครับทำง่ายแน่นอนแล้วก็ความอร่อยเนี่ยจะถูกปากใครหลายๆคนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมแล้วเรามาดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเมนูสปาเกตตี้ปลากระพงพริกไทยดำนะครับก็จะมีส่วนผสมดังนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับเส้นสปาเกตตี้นะครับก็นำไปต้มให้สุกตามที่ต้องการนะครับแต่อย่างของผมเนี่ยจะต้มให้สุกแบบอัลเดนเต้นะครับคือประมาณ 70-80% ต่อมานะครับเป็นเนื้อปลากระพงนะครับผมก็ใช้ทิชชู่ในการซับน้ำนะครับเพื่อให้นำไปทอดแล้วเนี่ยน้ำไม่ออกมาข้างนอกแล้วปลาก็จะมีความกรอบได้นานกว่านะครับต่อมาเป็นแป้งทอดกรอบนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นพริก3สีนะครับหั่นเต่านะครับคู่กับหอมใหญ่ครับผมมีตกแต่งนะครับด้วยต้นหอมแล้วก็พริกชี้ฟ้าครับต่อมาครับเป็นซอสพริกไทยดำนะครับจะทำเองสำเร็จก็ได้นะครับหรือว่าจะหาซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ครับกระเทียมครับผมแล้วสุดท้ายนะครับเป็นน้ำมันพืชตอนนี้ส่วนผสมเราก็ครบทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงมือทำพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูสปาเกตตี้ปลากระพงซอสพริกไทยดำนะครับกระบวนการแรกที่ต้องทำเลยแน่นอนคือการหมักปลานะครับเพื่อที่จะเอาไปทอดนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะนำปลากระพงนะครับมาโรยด้วยเกลือนะครับแล้วก็พริกไทยนะครับผมเราจะไม่ปรุงอะไรกับเขาเยอะมากนะครับเพราะว่าเรามีซอสพริกไทยดำอยู่แล้วนะครับเราแค่พอให้เขามีรสนิดหน่อยพอแล้วนะครับทีนี้วิธีการหั่นเนี่ยขึ้นอยู่กับทางคุณผู้ชมเลยว่าอยากได้แบบไหนนะครับบางท่านอาจจะทอดเป็นชิ้นใหญ่เลยก็ได้ไม่ผิดนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะนำมาหั่นเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เป็นชิ้นพอคำนะครับผมก็จะหั่นตามแนวของเขาเลยนะครับการหั่นเนื้อปลาตามแนวนะฮะจะทำให้ได้ชิ้นที่สวยนะครับไม่แตกรุ่ยนะฮะก็พยายามที่จะต้องดูรอยเขานิดนึงว่าเนื้อเขามาทางด้านไหนแล้วก็หั่นตามรอยเขาครับตอนนี้นะครับผมก็หั่นปลาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องนำปลานะครับที่ได้เนี่ยมาคลุกนะฮะกับแป้งนะครับเอาไว้แล้วก็จะนำไปทอดนะครับแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตคลุกปลาให้เรียบร้อยก่อนแล้วนำไปทอดพร้อมๆกันนะครับครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็นำปลาที่เราคลุกแป้งเนี่ยมาทอดนะครับก็น้ำมันเริ่มจะร้อนได้ที่แล้วนะฮะผมก็ปรับเป็นไฟอ่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟกลางหรือไฟแรงเนี่ยผงแป้งนะครับเขาจะไหม้ได้นะฮะค่อยๆใส่นะครับการทอดปลานะครับผมก็จะทอดให้เขาได้สีทีละข้างนะครับพยายามทอดไฟอ่อนๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ใจเย็นๆนะครับอย่าเร่งไฟเท่าไหร่นะฮะถ้ายิ่งเร่งปุ๊บเนี่ยโอกาสจะไหม้สูงนะครับก็เดี๋ยวขอทอดนะฮะประมาณสัก 3-4 นาทีก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูพร้อมๆกันครับตอนนี้นะฮะเนื้อปลาของผมก็ได้ที่แล้วนะครับเป็นสีออกเหลืองทองนะครับแล้วก็มีความกรอบด้านนอกนะครับผมก็จะพอแล้วนะฮะนำเนื้อปลาที่ได้นะครับมาเสด็จน้ำมันเอาไว้นะครับก่อนที่จะนำไปทำเป็นสปาเกตตี้ซอสพริกไทยดำครับผมครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ปลาทอดเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวแค่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการมาผัดสปาเกตตี้นะครับผมอย่างแรกนะฮะผมก็จะวอร์มกระทะนะครับให้ร้อนก่อนนะครับก่อนที่จะใส่กระเทียมลงไปนะครับกระเทียมนี้ผมใช้เป็นกระเทียมฝานนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นกระเทียมสับก็ได้นะฮะหรือเป็นกระเทียมบุกก็ได้นะครับอันนี้ง่ายมากนะฮะเราก็จะนำกระเทียมนะครับมาผัดกับน้ำมันนะครับค
รู่หนึ่งก่อนนะฮะไม่ต้องรอให้กระทะเขาร้อนมากเพราะเดี๋ยวว่ากระเทียมจะไหม้นะครับตอนนี้ผมก็ใส่ผักนะครับแล้วก็ซอสพริกไทยดำลงไปแล้วนะครับในส่วนของซอสพริกดำตัวนี้นะฮะส่วนผสมหลักๆเลยมีแน่นอนน้ำมันหอยนะครับพริกไทยดำนะครับน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็มีผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้อาหารเราอร่อยนะครับตอนนี้นะครับผมเริ่มที่จะเร่งไฟขึ้นมานะครับเพื่อให้ผักของผมเนี่ยสุกไวขึ้นก็ผัดตอนนี้เราอาจจะยังเห็นว่าเขาเหลวๆอยู่นะครับแต่พอเราใส่เส้นลงไปปุ๊บนะฮะก็จะดูดซับตัวซอสนะครับตอนนี้นะฮะเริ่มที่จะร้อนละผมก็จะใส่เส้นนะครับลงไปอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับการผัดพริกไทยดำนะฮะต้องจบท้ายด้วยไฟแรงเสมอนะครับเพราะว่าไฟที่แรงจนถึงจุดระดับหนึ่งเนี่ยเขาจะดึงกลิ่นของพริกไทยดำขึ้นมามันจะมีกลิ่นที่ชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอผัดต่ออีกประมาณ2 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับครับตอนนี้เส้นพาสต้าของผมก็เริ่มจะได้ที่นะฮะผมจะแบ่งปลาส่วนหนึ่งนะครับลงมาคลุกกับซอสนะครับแล้วก็จะใส่ต้นหอมนะครับพร้อมกับพริกชี้ฟ้าลงไปนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับส่วนปลาทอดที่เหลือผมจะมาตกแต่งจานทีหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปลาเนี่ยจะโดนซอสพริกไทยดำกรบหมดนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรานำพาสต้าไปจัดจานพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็นำสปาเกตตี้นะครับผัดซอสพริกไทยดำนะฮะมาจัดใส่จานละนะครับผมก็จะนำปลาที่ผมทอดเอาไว้แล้วก็แบ่งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับมาเพิ่มเติมในจานนะครับให้มันดูสวยงามเท่านี้นะครับก็ได้เมนูนะครับสปาเกตตี้ปลากระพงผัดพริกไทยดำไว้ทานที่บ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมทำง่ายนะครับแล้วก็สามารถเตรียมงานได้ล่วงหน้านะครับถ้าเราทำจริงๆเนี่ยไม่นานเลยถ้าคุณผู้ชมจะเปลี่ยนจากปลาเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่เป็นปูนิ่มนะครับเป็นซีฟู้ดนะครับหรือเป็นเนื้อก็ได้นะครับผมสำหรับท่านไหนที่ต้องการสูตรอย่างละเอียดนะฮะสามารถติดตามได้ที่ foodtravel.tv นะครับวันนี้ผมเชฟก๊อตต้องขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ